รถหุ้มเกราะที่เก่งสุดยอดที่หน่วยตำรวจบราซิลใช้เพื่อปราบแก๊งค้ายาในสลัมสุดโหดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลอมคอมมานโดสช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษในทวีปอเมริกาและเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจที่เราอาจยังไม่เคยรู้หากพูดถึงหน่วยรบพิเศษต่างๆแล้วไม่ว่าจะหน่วยทหารหรือหน่วยตำรวจก็จะมีหน่วยที่เก่งสุดยอดที่ทำการสู้รบและมีหน้าที่ต่างๆแตกต่างกันวันนี้โรสจะพาทุกคนไปรู้จักกับหน่วยตำรวจที่เก่งสุดยอดในบราซิลกันว่าที่มาหน่วยนี้มาจากไหนและรถหุ้มเกราะเจ้าสีดำคู่ใจของหน่วยก่อตั้งมาได้อย่างไรและก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะย้อนกลับไปในวันที่19มกราคม1978ตำรวจทหารของรัฐริโอเดจาเนโรได้จัดตั้งหน่วยที่เรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลักซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตำรวจทหารโดย BOPE ถือเป็นวิวัฒนาการของกลุ่มเดิมที่เพิ่มขึ้นทั้งในด้านจำนวนและลำดับชั้นปฏิบัติงานในสถานที่ของ CFAP 31ซึ่งขึ้นตรงต่อหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการของตำรวจทหารแห่งริโอเดจาเนโรโดยตรงในวารสารฉบับที่33ของตำรวจทหารลงวันที่7เมษายน1982และโดยมติของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของบริษัทหน่วยที่เรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเริ่มปฏิบัติการในสถานที่ของกองพันตำรวจโชเก้คือหน่วยที่คล้ายกับหน่วยรักษาทหารราบของเราซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของหน่วยนั้นโดยได้รับชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ COEในวันที่27มิถุนายน1984ตำรวจทหาร COE ถูกเรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ NUCOE อีกครั้งโดยปฏิบัติการในสถานที่ทางกายภาพของกรมทหารจอมพลกาเอตาโนเดฟาเรียสโดยขึ้นตรงต่อกองพันตำรวจโชเก้ในทางการบริหารเท่านั้นโดยเปลี่ยนการขึ้นตรงต่อการปฏิบัติการให้เป็นหัวหน้า EMG หรือฝ่ายเสนาธิการต่อมาได้มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษอิสระ CIOE เมื่อวันที่23มีนาคม1988โดยปฏิบัติหน้าที่ทั่วทางรัฐริโอเดจาเนโรในที่สุดก็ได้มีการจัดตั้งกองพันปฏิบัติการตำรวจพิเศษ BOPE เมื่อวันที่1มีนาคม1991ซึ่งส่งผลให้ CIOE ถูกยุบปัจจุบันการทำงานของ BOPE ในสถานการณ์วิกฤตหรือภารกิจเฉพาะอยู่ภายใต้การควบคุมของคำสั่ง EMG โดยหน่วยนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ทั่วไปขององค์กรทั้งในด้านการบริหารและการปฏิบัติการค่ะในปี 1994 รัฐซันตาคาตารินาได้จัดตั้งหน่วยกองกำลังตำรวจพิเศษซึ่งจำลองมาจากริโอเดจาเนโรโดยเปลี่ยนกองพันตำรวจทหารเดิมให้เป็นหน่วย BOPE ตั้งแต่ปี 2000 BOPE มีสิ่งอำนวยความสะดวกของตนเองในเมืองตาบัลเลสบาโตสในย่านลาลันเคอิลัสและครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการทั่วทางรัฐริโอเดจาเนโรซึ่งในการจะเข้าร่วมของหน่วยนี้นะคะผู้สมัครจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่มีอายุงานอย่างน้อย2ปีก่อนที่จะได้รับการเข้าหลักสูตรการฝึกอบรมผู้สมัครจะต้องผ่านการทดสอบร่างกายหลายชุดซึ่งต้องมีสภาพร่างกายที่ดีเยี่ยมจึงจะผ่านได้แก่การทดสอบทางการแพทย์และการทดสอบทางจิตวิทยาในการเข้าร่วมหลักสูตร BOPE จะจัดทำตารางการทดสอบและหลักสูตรที่เผยแพร่เป็นระยะในวารสารของตำรวจทหารของรัฐริโอเดจาเนโรไม่มีข้อจำกัดด้านอายุในการเข้าร่วมหลักสูตรนี้ค่ะการฝึกอบรมจะประกอบไปด้วย3ขั้นตอนที่แตกต่างกันซึ่งสอดคล้องกับ3หลักสูตรขั้นแรกผู้สมัครก็จะต้องเรียนหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษ COE ซึ่งเป็นหลักสูตรสอบคัดเลือกเมื่อผ่านหลักสูตรนี้แล้วผู้สมัครจะได้เข้ารับการฝึกขั้นพื้นฐานในหลักสูตรการปฏิบัติการทางยุทธวิธี CAT ซึ่งเป็นการฝึกอบรมที่แท้จริงสำหรับกองกำลังพิเศษผู้ที่ผ่านหลักสูตรนี้จะได้เรียนหลักสูตรสุดท้ายที่เรียกว่าการเรียนรู้การประยุกต์ใช้ยุทธวิธี EAT ซึ่งมุ่งเน้นที่การฝึกอบรมผู้ชายเพื่อปฏิบัติงานในสลัมค่ะ
หลักสูตรปฏิบัติการพิเศษ COE ขั้นที่ 1 ปฏิบัติการพิเศษขั้นที่ 1 มีระยะเวลา 14 สัปดาห์ โดยจุดประสงค์ของหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษก็คือเพื่อให้เจ้าหน้าที่และจ่าสิบเอกในหมวด B และ10เอกและพลทหารในหมวด C สามารถปฏิบัติการพิเศษได้โดยจะประเมินสมรรถภาพทางกายและปรับปรุงความรู้ที่จำเป็นในการพัฒนาภารกิจของกองกำลังพิเศษโดยเน้นที่การฝึกปฏิบัติในพื้นที่ในเมืองและชนบทเป็นหลักผู้สมัครทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกให้มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับการสอบจะต้องผ่านการทดสอบทักษะเฉพาะ THE โดยทำการตรวจร่างกายก็คือวิ่ง 12 นาทีอย่างน้อย 2,400 เมตรวิดพื้นอย่างน้อย 10 ครั้งซิทอัพอย่างน้อย 44 ครั้งใน 1 นาทีว่ายน้ำฟรีสไตล์ 200 เมตรในเวลาสูงสุด 5 นาทีและวิ่ง 100 เมตรในเวลา 15 วินาทีหลักสูตรการปฏิบัติการทางยุทธวิธีครั้งที่ 2 หรือ CAT หลักสูตรนี้นะคะใช้เวลา 5 สัปดาห์และจัดขึ้นที่กองพันปฏิบัติการตำรวจพิเศษในเมืองริโอเดจาเนโรหลักสูตรการปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่มุ่งหวังให้จ่าสิบเอกและทหารสามารถปฏิบัติการภารกิจที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมทางเทคนิคร่างกายและจิตใจหลักสูตรนี้ดำเนินการผ่านเซสชั่นภาคปฏิบัติเข้มข้นที่ให้การฝึกอบรมที่สมบูรณ์แบบโดยเน้นที่การปฏิบัติการในเขตเมืองมาถึงหลักสูตรที่ 3 นะคะก็คือหลักสูตรการเรียนรู้การประยุกต์ใช้ยุทธวิธีครั้งที่ 3 หรือ EAT หลักสูตรนี้ใช้เวลา 5 วันและมุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานในสลัมหรือสถานการณ์เสี่ยงสูงอื่นๆค่ะวัตถุประสงค์การฝึกนี้ก็คือการเพิ่มระดับประสิทธิผลในการดำเนินการปรับปรุงการใช้ทรัพยากรมนุษย์และวัสดุส่งเสริมสภาพการปฏิบัติงานเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วเด็ดขาดและมีความสามารถลดความเสี่ยงต่อสถาบันบุคคลและสังคมและการใช้กำลังอย่างเลือกปฏิบัติในเชิงการปฏิบัตินะคะทีมแทรกแซงการจัดทัพเชิงยุทธวิธีพฤติกรรมความก้าวหน้าและแนวทางในการเข้าหาเป้าหมายเทคนิคการก้าวหน้าในสถานการณ์เชิงยุทธวิธีการเอาชนะอุปสรรคการรุกคืบการเคลื่อนที่และการปกป้องในพื้นที่เมืองเทคนิคการยิงปืนสำหรับกรณีที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มที่ถูกละเลยและการเผชิญหน้าในอนาคตการเข้าไปในอาคารและโครงสร้างสลัมทั่วไปตารางหน้าที่ของหน่วยนี้ก็คือการเข้ากะ 24 ชั่วโมงตามด้วยวันหยุด 72 ชั่วโมงค่ะโดยปกติแล้วก็จะต้องปฏิบัติการอย่างน้อย1ครั้งต่อวันในสลัม1แห่งของเมืองส่วนอาวุธที่ใช้นะคะก็จะมีปืนยาวปืนไรเฟิลหรือปืนกลมือ1กระบอกเช่นปืนไรเฟิล AK-47 ปืนคาร์บิน M1 และปืนอื่นๆอีกมากมายพวกเขายังพกมีดอเนกประสงค์และมีดสั้นยุทธวิธีอีกด้วยค่ะจากรูปถ่ายของ BOPE เนี่ยจำนวนมากนะคะระหว่างปฏิบัติการเชื่อว่าอาจจะมีแนวทางแบบอะไรก็ได้ในการใช้อาวุธเห็นว่าสมาชิกติดอาวุธด้วยปืน Luggers Remington 700S M16 Code Commando อูซิดเป็นต้นซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีไหวพริบในการเลือกใช้อาวุธตามสถานการณ์ที่ใช้ได้จริงค่ะตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาเนี่ย BOPE อนุญาตให้ผู้หญิงสมัครเข้าร่วมได้ค่ะซึ่งถือเป็นเรื่องที่ใหม่เนื่องจากกองทัพบราซิลไม่มีผู้หญิงอยู่เลยนอกจากนี้ตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมากองทัพบราซิลก็เลิกใช้เครื่องแบบสีดำและแทนที่ด้วยลายพรางแบบพิกเซลการศึกษาด้านจิตวิทยาระบุว่าสีดำยังมีแนวโน้มในทางลบต่ออาชญากรในระหว่างการบุกรุกเนื่องจากดูเหมือนว่ากองกำลังที่เข้ามาจะมีจำนวนมากกว่ากองกำลังที่มีอยู่จริงสิ่งนี้จะทำให้อาชญากรหวาดกลัวและจะยิงแทนที่จะยอมจำนนเพราะความกลัวซึ่งดูแปลกมากค่ะเนื่องจากคาดว่าผลที่จะต้องการอย่างหนึ่งก็คือการทำให้ศัตรูมีกำลังพลเพิ่มขึ้นแต่ดูเหมือนว่าการทำเช่นนี้จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆในปฏิบัติการเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความลึกลับส่วนหนึ่งของชายชุดดำจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนเครื่องแบบนี้หน่วยนี้จะมีตราสัญลักษณ์รูปกะโหลกศีรษะที่ถูกแทงด้วยมีดสั้นเป็นเครื่องหมายซึ่งน่าเหลือเชื่อที่ตราสัญลักษณ์ที่มีเนื้อหารุนแรงเช่นนี้ได้รับอนุญาตให้ใช้เช่นเดียวกับรถหุ้มเกราะของพวกเขาที่มีปากสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยฟันที่ดุดันการกระทำดังกล่าวได้ผลตามที่ต้องการนั่นก็คือการข่มขู่อาชญากรBOPE คือกองกำลังทหารที่เตรียมความพร้อมสำหรับการแทรกแซงในเมืองการสู้รบในพื้นที่ท้องถิ่นเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่ยากที่สุด
หากเราเพิ่มสลัมที่ซับซ้อนเข้าไปด้วยซึ่งจะทำให้คุณต้องเคลื่อนที่ขึ้นเนินหรือปีนชั้นที่ไม่มั่นคง 2-3 ชั้นและคุณอาจจะถูกยิงจากทุกทิศทาง BOPE เป็นการกระทำที่รุนแรงซึ่งไม่อาจปฏิเสธได้ในหนังสือพิมพ์ของบราซิลหรือการเดินขบวนประท้วงของกลุ่มนักเคลื่อนไหวในสลัมที่ต่อต้านการแทรกแซงของหน่วยเหล่านี้เชื่อว่าเป็นเพราะเมื่อพวกเขาถูกเรียกให้ลงมือนั่นหมายถึงพวกเขาต้องเข้าสู่สนามรบเข้าสู่สงครามโดยรู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับการต่อต้านด้วยอาวุธและพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่โหดร้ายและรุนแรงพอๆกับพวกเขาหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเชื่อว่า BOPE หรือกองกำลังตำรวจแห่งชาติเนี่ยคือคำตอบที่รัฐริโอเดจาเนโรตัดสินใจใช้ความรุนแรงเกินเหตุของแก๊งค้ายาในสลัมซึ่งเป็นแก๊งอาชญากรที่มีอาวุธเกือบจะเท่าๆกับตำรวจเชื่อว่าพวกเขาตัดสินใจใช้ไฟดับและนี่คือสัญญาณที่แสดงถึงความร้ายแรงของปัญหาการค้ายาเสพติดและการกีดกันในบราซิลเมื่อรัฐตัดสินใจที่จะใช้มาตรการที่รุนแรงเช่นนี้แสดงว่ารัฐเนี่ยกลัวว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงอย่างแท้จริงค่ะอีกแง่มุมที่น่าสนใจก็คือปรากฏการณ์ BOPE Insurrection ที่เกิดขึ้นในบราซิลหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Tropa de Elite ซึ่งเล่าถึงการผจญภัยของหน่วย BOPE เข้าฉายเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่สังคมบราซิลยอมรับว่า BOPE ใช้การทรมานด้วยน้ำหรือการสังหารเป้าหมายเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำวันยังมีสินค้า BOPE อีกมากมายเช่นพวงกุญแจเสื้อยืดแม้แต่ชุดว่ายน้ำผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงภาพยนตร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์15 ล้านชุดที่เผยแพร่ก่อนเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเพลงแรปและเพลงรีมิกซ์ที่ยกย่องความดุร้ายของ BOPE ผู้คนต่างชื่นชอบ BOPE พวกเขามองว่า BOPE เป็นกองกำลังที่ชอบธรรมที่ปกป้องพวกเขาจากคนเลวและให้สิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ BOPE มองว่าตัวเองเป็นหน่วยตำรวจพิเศษที่ดีที่สุดในโลกและอย่างที่กล่าวไปค่ะว่า BOPE ใช้รถหุ้มเกราะสีดำน่ากลัวในการข่มขู่ศัตรูเรามาทำความรู้จักกับรถหุ้มเกราะหน้าตาน่ากลัวคันนี้กันดีกว่าว่ามันถูกสร้างมาได้อย่างไรย้อนไปในเดือนมิถุนายน 1992 จ่าสิบเอกจากกองพันปฏิบัติการตำรวจพิเศษ BOPE ของ PMERJ ถูกยิงเสียชีวิตที่ศีรษะโดยเป็นฝีมือของพ่อค้ายาจากเมืองมอโรดามิเนราระหว่างปฏิบัติการของกองพันเพื่อควบคุมสงครามระหว่างกลุ่มต่างๆในใจกลางเมืองริโอเดจาเนโรกองพันกำลังเผชิญหน้ากับความตึงเครียดอย่างหนักโดยมีเจ้าหน้าที่ในหน่วยที่มีมุมมองที่แตกต่างกันโดยคำนึงถึงนโยบายของผู้ว่าการในขณะนั้นก็คือลีโอเนล บริโซล่าซึ่งไม่นานคำสั่งของ BOPE ก็เปลี่ยนไปโดยนายกรัฐมนตรีพันโทวินตันเข้ามารับตำแหน่งแทนและตอบสนองทันทีโดยให้ตามล่าพ่อค้ายาที่รับผิดชอบในการเสียชีวิตของจ่าสิบเอกเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะกลุ่ม BOPE เดินทางมาถึงมินัสเจไลส์มีการยิงปืนและระเบิดมือจำนวนมากการควบคุมอาชญากรเริ่มมีการจัดระเบียบมากขึ้นโดยมีการควบคุมจุดสังเกตการณ์และการใช้อาวุธระยะไกลป้องกันไม่ให้ตำรวจเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วบนพื้นดินกลุ่ม BOPE เข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้บนเนินเขามินัสเจไลส์ได้เพียงตอนรุ่งสางเท่านั้นค่ะแต่ผู้ค้ายาเสพติดมีเวลาเพียงพอที่จะหลบหนีผ่านจุดเข้าถึงหลายร้อยจุดไปยังคอมเพล็กซ์เซาท์คาร์ลอสหรือแม้แต่การซ่อนอาวุธและกลมกลืนไปกับประชากรในพื้นที่ซึ่งท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ร่วมมือกับกลุ่มค้ายาเพราะว่าพวกเขาได้รับประโยชน์ทางอ้อมจากข้อเสนอสวัสดิการของตนและครอบครัวและเพราะพวกเขารู้สึกหวาดกลัวกับอำนาจที่คู่ขนานกันของการค้ายาหลังจากที่พวกเขาห่างเหินจากตำรวจมาหลายปีเมื่อผู้ว่าการลีโอเนล บริโซล่าห้ามการบุกค้นชุมชนแออัดและปล่อยให้ผู้อยู่อาศัยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายยาเสพติดในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการริโอเดจาเนโรค่ะวันรุ่งขึ้นขณะที่ร้อยโทวินตันกำลังเดินไปรอบๆลานสนามของกองพันตำรวจปราบจลาจล BP โชเก้ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของ BOPE ในขณะนั้นเขาได้พบกับ CBP เอ็มอับราอัลท่ามกลางเครื่องมือเก่าๆเสื้อผ้าฟรานเดอร์ที่สึกหรอและกลุ่มควันไอเสียหนาทึบที่โอบล้อมเขาไว้ในขณะที่เขากำลังซ่อมรถ CDC ของกองพันตำรวจ BP โชเก้ซึ่งเป็นมรดกจากช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายของรัฐบาลทหารที่เรียกว่าปาลาดิโนพันโทวินตันซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยลาดตระเวนบูรณาการใน VBTP ของกองทัพสหรัฐ
รัฐอเมริกาในสาธารณรัฐโดมินิกัน ไม่นานก็คิดได้ว่านี่คือสิ่งที่ BOPE ต้องการพอดีนั่นก็คือรถหุ้มเกราะที่สามารถขนส่ง GC พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ9ต่อ10นายขึ้นเนินได้อย่างเร็วขึ้นป้องกันการโจมตีของศัตรูช่วยให้ยึดจุดยุทธศาสตร์และปิดล้อมพื้นที่สำคัญได้จากนั้นเขาจึงทำการตรวจสอบอย่างละเอียดในตรอกซอกซอยและบ้านเรือนจากตำแหน่งที่ปลอดภัยในภายหลังลดการเผชิญหน้าความจำเป็นที่ตำรวจจะต้องตอบโต้รวมถึงความเสี่ยงต่อผลกระทบข้างเคียงเช่นตำรวจและพลเรือนอาจจะเสียชีวิตได้ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติในการเผชิญหน้าที่ยาวนานหรือที่เรียกว่ากระสุนหลงร้อยโทวินตันนะคะก็ได้ถาม CB อับราอัลโดยตรงว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถทนต่อการยิงปืนไรเฟิลได้ไหม CB ได้มองหน้านายทหารอย่างระมัดระวังแล้วถามกลับว่าทำไมล่ะครับหัวหน้ามันเป็นการฝึกกองโจรที่เอสโฟโรงเรียนฝึกนายทหารหรอครับร้อยโทวินตันตอบกลับว่าไม่ใช่มันเป็นปฏิบัติการจริงเพื่อต่อต้านคนพเนจรต่างหากรถหุ้มเกราะควบคุมการรบกวนทางพลเรือนปาลาดิโนจากกองพันจราจร PMERJ ซึ่งต่อมาได้ถูกโอนไปยัง BOPE หลังจากกระบวนการราชการระหว่างโชเก้และ BOPE การสังเกตการณ์ของ CB อับราอัลเกี่ยวกับสภาพของยานพาหนะเก่าซึ่งมีราคาแพงและยากต่อการดูแลรักษาในที่สุดปาลาดิโนก็ถูกส่งมอบให้กับ BOPE ภารกิจรบครั้งแรกของ VBTP ปาลาดิโนใน BOPE เกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์ต่อมาโดยอยู่บนมอโรดามิเนราทีม BOPE มีปาลาดิโนเป็นผู้นำโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ12นายตามมาด้วยพันโทวินตันในรถโอปาล่าสีดำจากกองพันและรถคันอื่นๆกับกองกำลังที่เหลือซึ่งในไม่ช้าก็แยกออกไปเพื่อเข้าไปในจุดต่างๆของสลัมด้วยความตั้งใจที่จะโอบล้อมผู้ค้ายาเสพติดเมื่อรถหุ้มเกราะปรากฏขึ้นที่ทางเข้าหลักของสลัมการโจมตีอย่างโหดร้ายโดยผู้ค้ายาเสพติดก็เริ่มต้นขึ้นโดยปกติเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะละทิ้งรถของตัวเองอย่างรวดเร็วค่ะเพื่อไปหาที่หลบภัยที่ปลอดภัยกว่าจากนั้นจึงยิงตอบโต้และพยายามเดินหน้าค้นหาและจับกลุ่มอาชญากรอาวุธและยาเสพติดแต่อย่างไรก็ตามครั้งนี้ท่ามกลางความยุติธรรมเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าอย่างเร็วบนพื้นดินทำให้ผู้ค้ายาเสพติดต้องลงมืออย่างสิ้นหวังและไม่ได้ประสานงานกันในกลุ่มเมื่อถึงทางลาดชันในที่สุดเครื่องยนต์ของรถ CDC ก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้ในไม่ช้าประตูหลังของรถหุ้มเกราะก็เปิดออกและทีม BOPE ก็ลงจากรถทันทีและเดินหน้าต่อไปบนพื้นดินซึ่งถูกล้อมรอบโดยเจ้าหน้าที่ทีมอื่นๆที่ก้าวไปข้างหน้าได้ง่ายกว่าปกติเนื่องจากผู้ค้ายาเสพติดมุ่งความสนใจไปที่รถหุ้มเกราะที่กำลังไต่ขึ้นเนินค่ะในช่วงเช้าตรู่เมื่อเวลาผ่านไปได้รับการปรับให้คงที่และไม่มีรถลากที่จะสามารถรับน้ำหนักรถได้คาเวราก็เข็นรถหุ้มเกราะไปยังสนามฟุตบอลใกล้เคียงซึ่งรถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการตลอดทั้งวันภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามของปาลาดิโนเหนือเวลาก็กลายเป็นที่พูดถึงในสื่อไม่ช้าทำให้เกิดคำถามทางการเมืองเกี่ยวกับการใช้รถหุ้มเกราะเมื่อได้รับการซ่อมแซมในขณะที่ยังอยู่ในมินัสเจไลส์รถหุ้มเกราะก็ถูกนำกลับไปที่ลานจอดรถของหน่วยเพื่อพักผ่อนครั้งสุดท้ายในขณะที่แนวคิดในการใช้รถหุ้มเกราะในการปฏิบัติการของตำรวจในช่วงเวลาของริโอเดจาเนโรก็ถูกฝังไว้ในรัฐบาลลีโอเนล บริโซลาชุดที่2นี้ค่ะในปี 1999 เมื่อพันเอกวินตันยังได้เข้ารับตำแหน่ง EMG หรือเจ้าหน้าที่ทั่วไปของ PMERJ เขาก็ได้นำการใช้ VBTP โดยตำรวจกลับมาเป็นวาระอีกครั้งในระหว่างการประชุมระหว่างสำนักงานเลขาธิการความมั่นคงสาธารณะและสำนักงานเลขาธิการความมั่นคงสาธารณะแห่งชาติพลเอกเซอร่าจากกองทัพบราซิลได้ถ่ายทอดข้อความของรัฐบาลกลางในการสนับสนุนตำรวจริโอเดจาเนโรด้วยทรัพยากรที่มีอยู่แล้วเช่นยานพาหนะเสื้อกั๊กวิทยุเมื่อมีโอกาสพันเอกวินตันก็ชี้แจงให้ชัดเจนว่าลำดับความสำคัญของ BMERJ คือ VBTP โดยได้อธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับการใช้ยานพาหนะประเภทนี้และเหตุผลเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงานของกลุ่มค้ายาเสพติดในริโอเดจาเนโรอาวุธของพวกเขาและการควบคุมพื้นที่หลายส่วนของริโอเดจาเนโรพร้อมทั้งให้รายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ของสงครามกองโจรในเมือง
ที่แท้จริงและด้วยเหตุนี้จึงมีความจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะหุ้มเกราะเพื่อปกป้องตำรวจในการบุกโจมตีพื้นที่เหล่านี้ทำให้การปราบปรามมีประสิทธิภาพมากขึ้นและลดความเสี่ยงของกระสุนลูกหลงสำหรับประชากรในพื้นที่ให้เหลือน้อยที่สุดพันเอกวินตันเสนอต่อนายพลว่าในตอนแรกควรยกเลิกหน่วยรถลำเลียงพลหุ้มเกราะบางหน่วยของ URUTU ซึ่งกองทัพบราซิลใช้เป็นจำนวนมากซึ่งเห็นได้ชัดว่าถูกถอดอาวุธสงครามออกไปแล้วนายพลเซอร่าแสดงความไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่พอใจกับคำขอของพันเอกวินตันค่ะโดยกล่าวเพียงว่าจะไม่ส่งคำขอดังกล่าวไปยังผู้มีอำนาจระดับสูงเนื่องจากเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่ประเมินสถานการณ์ความขัดแย้งในเมืองสูงเกินไปและแผนการของพันเอกวินตันก็ถูกพับเก็บอีกครั้งในปีถัดมาเมื่อพันเอกวินตันเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองพันทหารราบที่ 1ของหน่วย PMERJ ในที่สุดเขาก็สามารถมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเสนาธิการทั้งหมดพัฒนารถหุ้มเกราะรุ่นใหม่สำหรับหน่วยซึ่งจะต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการจัดหาอุปกรณ์สำหรับใช้งานของตำรวจที่บังคับใช้โดยกองทัพบราซิลบริษัทรถหุ้มเกราะหลายแห่งนะคะได้รับการติดต่อและนำเสนอโครงการต่างๆและในที่สุดรุ่นสุดท้ายก็ได้รับเลือกในปี 2001 ซึ่งได้แก่ TCT Rhinus Combat ซึ่งเป็นรถขนส่งทหารที่มีน้ำหนัก 5.8 ตันและจุลูกเรือได้ 12 คนพัฒนาจากรถหุ้มเกราะสำหรับขนส่งสิ่งของมีค่าซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศโดยมีราคาประมาณ 90,000 เรียวต่อคันในขณะนั้นมีการทดสอบและปรับเปลี่ยนหลายอย่างโดยการทดสอบหลักๆก็คือการใช้ชั้นโลหะที่มีความแข็งน้อยกว่าบนเกราะเพื่อไม่ให้กระสุนปืนที่กระทบกับรถหุ้มเกราะกระดอนออกไปและหลีกเลี่ยงการกระทบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่อยู่ใกล้ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของพันเอกวินตันตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่ในรถโอปาล่าสีดำด้านหลังรถพาลาดิโนระหว่างการสู้รบที่มีนัดเจไลเมื่อหลายปีก่อนในที่สุด VBTP ชุดแรกของ PMERJ ก็พร้อมแล้วโดยมีหมายเลขประจำรถก็คือ 510001 และส่งมอบให้กับ BOPE เพื่อนำไปปฏิบัติในไม่ช้าก็ถูกทาสีดำซึ่งเป็นสีมาตรฐานของเครื่องแบบกองพันเพื่อให้ศัตรูมองเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงจากรถได้ยากขึ้นและได้รับสัญลักษณ์ BOPE ว่ามีดในกะโหลกศีรษะความสำเร็จในการปฏิบัติงานนั้นมาถึงอย่างเร็วค่ะและสถานที่ที่ตำรวจเข้าไปไม่ถึงก็เริ่มมีการลาดตระเวนบ่อยครั้งส่งผลให้มีการสั่งซื้อรถประเภทนี้เพิ่มมากขึ้นโดยมีรถ 12 คันสำหรับ BMERJ นอกเหนือจากคันอื่นๆสำหรับ PCERJ เพื่อใช้งานในเมืองและแม้แต่กองกำลังตำรวจจากรัฐอื่นๆก็มาซื้อรถประเภทนี้ไปใช้มาแล้วหลายปีขณะเดียวกันวัฒนธรรมสมัยนิยมก็ได้ขนานนามรถประเภทนี้ว่ากาเวราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรัฐในการต่อสู้กับอาชญากรรมรุนแรงนั่นเองรถหุ้มเกราะที่กองกำลังตำรวจบราซิลอื่นๆนำมาใช้หลังจากที่ PMERJ นำมาใช้ก็คือรถหุ้มเกราะคันแรกของตำรวจมีนัดเจไรซึ่งดัดแปลงให้เป็นรถหุ้มเกราะและรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่จากบริษัท MIB ซึ่งใช้ Ford F4000 Chassis เป็นหลักรถหุ้มเกราะคันแรกของตำรวจสหพันธรัฐซึ่งใช้โครงรถขนส่งเงินสดเป็นพื้นฐานและรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ก็คือ Renon Cheparai APC จาก COT รถหุ้มเกราะของ DEIC ของตำรวจพลเรือนในเซาเปาโลและรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ Cammerwolf ของ COE เป็นหลักค่ะด้วยการรุกคืบเข้าสู่ดินแดนค้าขายยาเสพติดจำนวนมากตำรวจริโอได้พัฒนารถหุ้มเกราะใหม่โดยได้รับข้อเสนอจากกองพันทั่วไปและ PCERJ ด้วยความคิดที่จะเพิ่มจำนวนทหารที่ขนส่งอย่างปลอดภัยเพื่อเร่งปฏิบัติการในการล้อมและยึดครองจุดสำคัญเพื่อให้สามารถขนส่งนักโทษออกจากสลัมได้อย่างรวดเร็วหลีกเลี่ยงการชุมนุมที่รุนแรงที่จะพยายามช่วยเหลือนักโทษซึ่งมักจะเกิดขึ้นในการปฏิบัติการเหล่านี้นอกจากนี้แล้วนะคะด้วยการจับกุมและการเสียชีวิตของผู้ค้ายาเสพติดที่เพิ่มมากขึ้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะนำทีมผู้เชี่ยวชาญ PCERJ ไปยังที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามการตอบสนองความต้องการทั้งหมดด้วยยานพาหนะเพียงประเภทเดียวส่งผลให้เกิดความผิดปกติที่เรียกว่ารถบัสหุ้มเกราะ
ซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะน้ำหนัก13ตันที่จุลูกเรือได้20นายจากบริษัท MIB ซึ่งสร้างขึ้นจากรถขนส่งเงินสดเช่นกันแต่มีขนาดใหญ่กว่ามากสามารถบรรทุก GC 2นายหรือทหาร18นายและลูกเรือ2นายราคาคันละ 430,000 แรนโดยมีการสั่งซื้อ9คันในปี 2008 โดย7คันสำหรับหน่วย PMERJ และ2คันสำหรับหน่วย PCERJ ค่ะอย่างไรก็ตามขนาดที่เกินจริงของรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่นี้ส่งผลให้การเคลื่อนที่ในตรอกแคบๆของสลัมถูกจำกัดลงนอกจากนี้น้ำหนักที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและกระจายตัวได้ไม่ดีบนรถบรรทุกมาตรฐานทำให้ยากต่อการเคลื่อนตัวบนทางลาดชันมากและพื้นที่ที่ไม่ได้ลาดยางในสลัมนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาด้านกลไกมากมายอีกด้วยหากไม่มีรถหุ้มเกราะตำรวจจะต้องยิงคุ้มกันและปราบปรามตำแหน่งที่หลบภัยของกองโจรค้ายาเพื่อลุกคืบซึ่งก็จะทำให้การเผชิญหน้ากันใช้เวลานานขึ้นและเข้มข้นขึ้นทำให้ผู้ค้ายามีโอกาสซ่อนตัวหรือหลบหนีมากขึ้นรวมถึงเพิ่มโอกาสที่ตำรวจจะได้รับบาดเจ็บและเกิดผลข้างเคียงเช่นกระสุนลูกหลงรถหุ้มเกราะจะเคลื่อนไปข้างหน้าโดยเข้าประจำตำแหน่งอย่างรวดเร็วเพื่อให้ตำรวจสามารถเดินเท้าเข้าไปได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นเพื่อสอดส่องพื้นที่ค่ะรถบัสหุ้มเกราะสามารถขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและนักโทษได้2เท่าแต่ต้องแลกมาด้วยการเคลื่อนที่และความคล่องตัวในซอกซอยต่างๆในทางกลับกันผู้ค้ายาเสพติดไม่ได้ยืนดูอยู่จุดขายยาเสพติดของตนที่ถูกตำรวจปิดกั้นไว้ซึ่งกำลังไล่ตามลูกค้าของพวกค้ายาอาวุธของพวกเขาถูกยึดซึ่งส่วนใหญ่ใช้เพื่อป้องกันจุดขายเหล่านี้จากการรุกรานจากกลุ่มคู่แข่งและพวกเขาก็ไม่ได้ถูกจับหรือถูกฆ่าจากการปฏิบัติการปราบปรามอย่างรวดเร็วของรถหุ้มเกราะในไม่ช้าผู้ค้ายาเสพติดก็เริ่มเสริมกำลังจุดยุทธศาสตร์ของตนด้วยกำแพงคอนกรีตที่ติดตั้งช่องโหว่ของปืนกลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านรถหุ้มเกราะนอกจากนี้ยังวางสิ่งกีดขวางที่ทางเข้าสลัมตั้งแต่ลำต้นไม้ไปถังขยะไปจนถึงรางคอนกรีตในถังหรือขุดคูการรถเพื่อบังคับให้ตำรวจลงจากรถหุ้มเกราะที่อยู่ห่างจากจุดขายยาเสพติดและถูกโจมตีโดยอาวุธอัตโนมัติของผู้ขายยาเสพติดเพื่อขัดขวางหรือชะลอปฏิบัติการของตำรวจค่ะได้ติดตั้งเครื่องกีดขวางต่างๆไว้ที่ทางเข้าสลัมเพื่อชะลอการดำเนินงานของตำรวจเครื่องกีดขวางเหล่านี้สร้างและติดตั้งได้ง่ายและมีราคาถูกดังนั้นการรื้อถอนเครื่องกีดขวางอย่างต่อเนื่องจึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้จำเป็นจะต้องมีวิธีการขนย้ายเครื่องกีดขวางอย่างรวดเร็วเพื่อให้ปฏิบัติการได้ผลในทางปฏิบัติค่ะและการทำลายอำนาจทางการเงินของผู้ขายยาเสพติดปืนกล M1919 ขนาด30นิ้วมักใช้ในตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งมักได้รับการปกป้องโดยใช้งานหลังกำแพงคอนกรีตเพื่อขัดขวางการรุกคืบของตำรวจบริเวณทางเข้าเนินเขาตุราโนและบริเวณอาคารอาเลเมาตำรวจริโอเดจาเนโรยึดปืนกลดังกล่าวได้หลายร้อยกระบอกตำรวจได้ตอบสนองต่อวิวัฒนาการของกลวิธีกองโจรขั้นสูงที่ผู้ค้ายาเสพติดเริ่มใช้เพื่อปกป้องจุดค้ายาในสลัมแม้ว่าจะอยู่ในข้อจำกัดที่กำหนดโดยกฎหมายทหารก็ตามตำรวจได้ติดตั้งใบมีดโดเซอร์หรือพั่วสำหรับเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางผิวเผินในรถหุ้มเกราะในไม่ช้าBOPE ได้สร้างหน่วย UEDT หรือหน่วยวิศวกรรมและทำลายล้างซึ่งใช้รถแท็กเตอร์หุ้มเกราะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลซึ่งมีชื่อเล่นว่า Transformer เพื่อเคลื่อนย้ายหรือทำลายสิ่งกีดขวางที่ซับซ้อนมากขึ้นที่กองโจรค้ายาวางไว้อย่างไรก็ตามใบมีดของโดเซอร์ที่ได้รับการปรับปรุงนั้นพิสูจน์ให้เห็นในไม่ช้าว่าเปราะบางเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งกีดขวางที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆโดยถูกแทนที่ด้วยกันชนแบบคงที่ที่ทนทานยิ่งขึ้นขณะที่ทรานส์ฟอร์เมอร์นั้นช้าและยากต่อการใช้งานในเขตการสู้รบอย่างรวดเร็วและก็มีประโยชน์น้อยมากในการเร่งความเร็วในการปฏิบัติงานของตำรวจซึ่งมักจะใช้หลังจากทำให้ภูมิประเทศคงที่แล้วเท่านั้นเพื่อเคลียร์เส้นทางการเข้าถึงสำหรับการจราจรของผู้อยู่อาศัยอย่างไรก็ตามสิ่งกีดขวางเหล่านี้ถูกแทนที่ในไม่ช้าหลังจากปฏิบัติการเหล่านี้สิ้นสุดลงด้วยยุคของเหตุการณ์สำคัญในเมืองริโอเดจาเนโรซึ่งเริ่มต้นด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแพนอเมริกันเกมในปี 2007 และโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2014 และโอลิมปิกในปี 2016 นักการเมืองได้สร้างข้อตกลงโดยปริยายกับการค้ายาเสพติด
โดยลดปฏิบัติการปราบปรามการค้ายาเสพติดเพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์ของเมืองบนเวทีระหว่างประเทศเพื่อให้เมืองนี้ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน IOC หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเข้มงวดยิ่งขึ้นและเรียกร้องให้มีเข็มขัดนิรภัยรอบสถานที่จัดงานการแข่งขันและถนนทางเข้าส่งผลให้รัฐบาลของรัฐจัดทำโครงการ UPP หรือหน่วยตำรวจสงบสติอารมณ์ขึ้นในปี 2008 ตั้งแต่แรกเริ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงโฮเซมาริโนเบนเดรมได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าจุดประสงค์ของ UPP ไม่ใช่เพื่อปราบปรามการค้ายาเสพติดแต่เพื่อยับยั้งการใช้อาวุธสงครามอย่างเปิดเผยโดยผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่เหล่านี้และเพื่อปลดปล่อยชุมชนเหล่านี้จากโครงสร้างป้องกันแบบทั่วไปของกองกำลังโจรค้ายาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมีภาพลักษณ์ของความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งในข้อตกลงโดยปริยายรัฐบาลเริ่มประกาศล่วงหน้าในสื่อกระแสหลักเกี่ยวกับวันและสถานที่ติดตั้ง UPP ชุดต่อไปโดยอนุญาตให้ผู้ค้ายาเสพติดหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าย้ายผู้นำและอาวุธของพวกเขาไปยังชุมชนแออัดอื่นๆเหลือเพียงผู้ค้ายาเสพติดบริสุทธิ์รายย่อยในพื้นที่ภายใต้การคุ้มครองทางอ้อมของ UPP ซึ่งจะป้องกันการรุกรานจากกลุ่มอื่นๆในพื้นที่ที่ถูกตำรวจยึดครองได้ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มค้ายาเสพติดดำเนินไปอย่างยาวนานจนกระทั่งการเลือกตั้งผู้ว่าการเซอร์จิโอกาบรันอีกครั้งในเดือนตุลาคม 2010 ซึ่งเขาได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายจากการโฆษณาชวนเชื่อให้โครงการ UPP และคำมั่นสัญญาที่จะขยายโครงการไปยังสถานที่เพิ่มเติมรวมถึงปัญหาทางการเมืองและพรรคการเมืองอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งส่งผลให้กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในเมืองริโอเดจาเนโรอย่างกลุ่ม CVตกอยู่ในความสิ้นหวังเนื่องจากสถานที่ส่วนใหญ่ที่ถูก UPP ยึดครองแล้วในพื้นที่ในการจัดการแข่งขันโอลิมปิกเป็นของกลุ่ม UPP โดยหลายแห่งเป็นแหล่งกำไรหลักในฐานที่มั่นในการต่อต้านการรุกคืบของกลุ่มอื่นๆเช่นมอโรดามังกูเอราหรือคอมเพล็กซ์เป็น 5และอเลเมาจากนั้นในการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างสิ้นหวังกลุ่ม CV ก็ได้เปิดฉากโจมตีทั่วเมืองในเดือนพฤศจิกายน 2010 ก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติและกลายเป็นภัยคุกคามต่อความทะเยอทะยานทางการเมืองในหลายๆด้านที่เกี่ยวข้องกับงานสำคัญที่จะจัดขึ้นในเมืองในที่สุดรัฐบาลกลางก็ตัดสินใจส่งกองกำลังติดอาวุธเพื่อสนับสนุนตำรวจริโอเดจาเนโรโดยตรงในการต่อสู้กับฐานที่มั่นที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มค้ายาซีวีในบริเวณเป็น 5และอาเรเมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาผู้ค้ายาเสพติดได้สร้างเครือข่ายป้องกันขนาดใหญ่ในสลัมเหล่านี้เพื่อบ่อนทำลายความก้าวหน้าของรถหุ้มเกราะของตำรวจและการชักจูงตำรวจเข้าสู่การสังหารหมู่พวกเขายังครอบครองอาวุธต่อต้านรถยนต์ที่เรียกกันทั่วไปว่าบาซูก้าและระเบิดมือที่ยิงด้วยปืนไรเฟิลที่สามารถเจาะเกราะได้ตำรวจริโอเดจาเนโรยึดบาซูก้าจากกลุ่มค้ายาเสพติดจากเครื่องยิงทั้งหมดที่ยึดได้จนถึงขณะนี้ริโอเดจาเนโรมีเพียง3เครื่องเท่านั้นที่อยู่ในสภาพใช้งานได้โดย2เครื่องยึดได้ระหว่างการบุกจู่โจมที่อาคารของเยอรมันเมื่อปี 2010 ระเบิดหัวฉีดถูกยึดได้ค่อนข้างบ่อยในเมืองริโอเดจาเนโรและยังมีศักยภาพในการทำลายยานเกราะเบาในระยะใกล้ได้ดีอย่างไรก็ตามการใช้ระเบิดประเภทนี้ไม่สามารถทำได้จริงและต้องได้รับการฝึกฝนที่ดีซึ่งโดยทั่วไปไม่ถือเป็นลักษณะเฉพาะของกองกำลังปราบปรามยาเสพติดอย่างไรก็ตามกองกำลังติดอาวุธได้นำอาวุธเซอร์ไพรส์มาด้วยซึ่งพวกค้ายาไม่ได้เตรียมเอาไว้ในขณะที่พวกโจรค้ายาอยู่ในบังเกอร์พร้อมปืนไรเฟิลและปืนกลเล็งไปที่สิ่งกีดขวางที่ทางเข้าสลัมในกลุ่มอาคารสลัมอาเลเมาและเป็น 5แล้วรอให้ตำรวจลงจากรถหุ้มเกราะแบบดั้งเดิมคราวนี้คาเวียร่ามาถึงด้วยรถลำเลียงพลหุ้มเกราะติดตาม M113 และ AAV7 ซึ่งสามารถเอาชนะสิ่งกีดขวางที่พวกค้ายาได้วางไว้ไม่ว่าจะเป็นรถคว่ำกำแพงคอนกรีตจักรเหล็กน้ำมันบนเนินเขาทำให้พวกอาชญากรตื่นตระหนกทันทีและนำไปสู่การแตกตื่นอย่างสิ้นหวังซึ่งส่งผลให้เกิดฉากที่โด่งดังมากในขณะนั้น M113 เป็นยานเกราะขนาดเล็กแต่สามารถขนส่งทหารและลูกเรือได้มากกว่า10 รายเนื่องจากมีขนาดกระทัดรัด
และสามารถหมุนได้360องศาบนแกนของมันเองจึงมีความคล่องตัวในพื้นที่แคบมากกว่ายานเกราะล้อยางค่ะโดยสามารถเลี้ยวในที่แคบและเคลื่อนที่ในตรอกเล็กๆได้ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดก็คือมีเพียงประตูหลังและทางลาดเท่านั้นแต่ข้อเสียนี้ชดเชยด้วยความสามารถในการหมุนบนแกนของมันเองทำให้สามารถวางประตูในทิศทางที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วยานเกราะ M113 นะคะเป็นยานเกราะที่ใช้มากที่สุดในการโจมตีสลัมเพื่อติดตั้ง FPAC เนื่องจากมีคุณสมบัติการทำงานที่ยอดเยี่ยมในพื้นที่แคบที่มีสิ่งกีดขวางและเนื่องด้วยคุณสมบัติเหล่านี้M113 จึงถูกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ IDF ใช้มาเป็นเวลาหลายทศวรรษโดยส่วนใหญ่ใช้ในการตำรวจพื้นที่ในเมืองที่มีศัตรูและยังถูกใช้โดยหน่วยสวาทอาวุธพิเศษและยุทธวิธีของตำรวจสหรัฐรวมถึงใช้รางยางเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนตัวในเมืองโดยวิธีการของมันเองลดความเป็นไปได้ที่ยางมะตอยจะเสียหายและลดการสึกหรอของยานพาหนะด้วยประสบการณ์เชิงบวกของ BOPE ในการใช้รถหุ้มเกราะ M113 ในระหว่างการรุกรานคอมเพล็กซ์อะเลเมาและเป็น5ร่วมกับการวิจัยเกี่ยวกับการใช้รถหุ้มเกราะในการปฏิบัติการของตำรวจในประเทศอื่นๆทำให้กองพันเริ่มสนใจรถประเภทนี้ค่ะและอย่างไรก็ตามด้วยกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการจัดหาอุปกรณ์สำหรับการใช้ในตำรวจซึ่งบังคับใช้โดยกองทัพบราซิลและการยึดครองสลัมหลักของเมืองโดยกองทัพบราซิลเองในรูปแบบของ FPAC หรือกองกำลังสร้างสันติภาพเช่นคอมเพล็กซ์เพน5อะเลเมาเมเร่และลินทำให้กองพันยังไม่สามารถจัดหาเครื่องมือสำคัญนี้ได้ด้วยการขยายตัวของ UPPS นะคะไปสู่สลัมมากกว่า40แห่งการกำจัดโครงสร้างป้องกันนาโกกูเอริยาออกไปจากสลัมหลายแห่งและการเปลี่ยนแปลงในนโยบายของผู้ค้ายาเสพติดวิธีดำเนินการนี้ก็เปลี่ยนไปจากการเผชิญหน้าอย่างเป็นระบบเมื่อตำรวจเคลื่อนพลไปยังจุดที่ยุทธศาสตร์ของผู้ค้ายาเสพติดอยู่ไปสู่การซุ่มโจมตีตำรวจในระหว่างการลาดตระเวนอย่างเปิดเผยใน UPPS ซึ่งดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นกลุ่มเล็กๆโดยปกติแล้วยังมี 2-4 นายทำให้มีการเรียก BOPE เข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ที่ถูกล้อมรอบอยู่ท่ามกลางสลัมเหล่านี้บ่อยครั้งเนื่องจากด้วยเหตุผลทางการเมืองกองพันปกติที่อยู่ใกล้กับ UPPS จึงไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อร่วมงานได้เพื่อไม่ให้ขัดขวางภาพลักษณ์ที่นักการเมืองต้องการสร้างขึ้นเกี่ยวกับโครงการค่ะเนื่องจากการลาดตระเวนในเขต UPP นั้นนะคะดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มเล็กๆที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆในชุมชนแออัดการเข้าถึงรถหุ้มเกราะ BOPE คันเก่าเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บหรือถูกล้อมโดยไม่มีกระสุนนั้นค่อนข้างจำกัดเนื่องจากขนาดของรถและรถยังแสดงสัญญาณของความเหนื่อยล้าเนื่องจากมีอายุมากและใช้งานบ่อยด้วยการเผชิญหน้ากันที่เพิ่มมากขึ้นในเขต UPP PCERJ ซึ่งเป็นตัวแทนของ CORE ยังต้องเข้าถึงสถานที่ต่างๆในชุมชนแออัดมากขึ้นเพื่อคุ้มกันผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชไปยังที่เกิดเหตุส่งผลให้มีความต้องการที่คล้ายกับความต้องการของ BOPE ค่ะในไม่ช้าBOPE และ CORE ก็เริ่มการมองหารถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองความต้องการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการใน UPP เนื่องจากเป็นลำดับความสำคัญของรัฐบาลและเงินทุนจะสามารถจัดสรรได้ง่ายกว่าอย่างน้อยก็ในทางทฤษฎีอุตสาหกรรมในประเทศและต่างประเทศรวมถึงศูนย์เทคโนโลยีทางกองทัพบราซิลได้รับการติดต่อเกี่ยวกับรถหุ้มเกราะขนาดเล็กและคล่องตัวมากขึ้นเพื่อให้ตำรวจสามารถเข้าถึงจุดต่างๆในสลัมได้มากขึ้นโดยไม่มีสิ่งกีดขวางรวมถึงเพื่อให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นในสภาพจราจรในเมืองภายใต้งบประมาณเริ่มต้นที่มีอยู่22ล้านเรียวบริษัทหลายแห่งส่งรถของตนไปทดสอบที่ BOPE ค่ะโชเก้และก็ CORE ของฝรั่งเศสที่ติดตั้ง APC เบาโลโซบารอนของรัสเซียที่ติดตั้ง APC ปาราเมาของแอฟริกาใต้ของอิสราเอลในขณะที่ CTEC ร่วมกับ Autolife และอากราเล่พัฒนารถหุ้มเกราะเวสป้านอกจากนี้ก็ยังมีการนำเสนอยานพาหนะอื่นๆให้กับ SSPRJ โดยไม่ได้รับการทดสอบเนื่องจากไม่มีสายการผลิตที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการส่งมอบอย่างรวดเร็วเนื่องด้วยงานที่จัดขึ้นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงภายในเมืองค่ะการทดสอบในหน่วยพิเศษของตำรวจริโอเดจาเนโรเผยให้เห็นข้อจำกัดเช่นกระจกหุ้มเกราะที่เปิดโล่งมากซึ่งจะทำให้เสียหายได้ง่ายและจะทำให้รถหุ้มเกราะไม่สามารถนำไปซ่อมบำรุงได้ดังที่เห็นได้จากกระจกด้านข้างของรถหุ้มเกราะในภาพและความพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มแผ่นหุ้มเกราะภายนอกค่ะรถหุ้มเกราะเวสป้าได้รับการพัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีของกองทัพบราซิล
CTEX และ PMERJ ร่วมกันซึ่งจะตอบสนองต่อความต้องการในการลาดตระเวนในพื้นที่ UPP โดยไม่ต้องมีสิ่งกีดขวางแต่ยังไม่มีการสร้างสายการผลิตจำนวนมากเพื่อรองรับคำสั่งซื้อทันเวลาสำหรับเหตุการณ์สำคัญจำนวนขนาดและตำแหน่งของประตูและหน้าต่างการป้องกันหม้อน้ำแบบหุ้มเกราะเครื่องปรับอากาศความสะดวกในการบำรุงรักษาและเปลี่ยนชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ได้รับการประเมินแล้วแต่ในนาทีสุดท้ายรัฐบาลของเมอริโอเดจาเนโรได้เตรียมการประมูลทางอิเล็กทรอนิกส์โดยอิงจากราคาต่ำสุดและปริมาณที่จำกัดไว้ที่8คันโดยไม่สนใจความต้องการของหน่วยพิเศษของตำรวจเมืองริโอเดจาเนโรและผู้ชนะก็คือรถหุ้มเกราะปารามามาเวริกของเอฟริกาตาซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะที่ใหญ่ที่สุดที่กว้างที่สุดในรถที่ได้รับการประเมินโดยลดคะแนนที่สามารถเข้าถึงได้ในสลัมโดยมีการซื้อรถ8คันในหน่วย VOPE 4คันโชเก้2คันCOI อีก2คันรวมเป็นเงิน 6.6 ล้านเหรียญในขณะที่เงินที่เหลือ 72% ของเงินทุนเริ่มต้นถูกนำไปใช้ลงทุนในงานสำหรับงานสำคัญต่างๆค่ะรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่มาถึงในปี 2014 ซึ่งช้ากว่ากำหนดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกแต่ด้วยเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทุจริตทางการเมืองวิกฤตการณ์ทางการเงินของรัฐและการยกเลิก UPP ทำให้มาเวริกหมดชิ้นส่วนอะไหล่ที่เหมาะสมในไม่ช้าซึ่งจำเป็นต้องนำเข้าจากแอฟริกาใต้ค่ะทำให้ดัชนีการปฏิบัติการของหน่วยตำรวจพิเศษลดลงอย่างมากนอกจากนี้ก็ยังต้องกลับมาควบคุมพื้นที่ที่มี UPPS โดยการค้ายาเสพติดอีกครั้งเนื่องจากการอ่อนแอของตำรวจทำให้พื้นที่เหล่านี้เสี่ยงต่อการบุกรุกจากกลุ่มอื่นๆส่งผลให้ผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ที่ต้องกลับไปแข่งขันอาวุธกับกลุ่มคู่แข่งและสร้างสิ่งกีดขวางอีกครั้งเพื่อป้องกันตนเองจากการกระทำของตำรวจที่ไม่แน่นอนยิ่งจำกัดการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดมากขึ้นแม้แต่สำหรับรถหุ้มเกราะมาเวริกรุ่นล่าสุดซึ่งแม้จะมีระยะห่างจากพื้นและความจุในการยึดเกาะมากกว่าVPTP รุ่นเก่าที่ดัดแปลงมาจากรถหุ้มเกราะยังคงเป็นยานยนต์ล้อยางที่มีข้อจำกัดในการเอาชนะอุปสรรคที่ซับซ้อนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเดินเท้าเข้าไปภายใต้การยิงของศัตรูและเพิ่มความเสี่ยงของเวลาจากการเผชิญหน้าและผลข้างเคียงในความพยายามที่จะปรับปรุงสถานการณ์ของตำรวจในเดือนสิงหาคม 2017 ปฏิบัติการเลวาคาโตตำรวจสหพันธรัฐได้ผลิตรถหุ้มเกราะ 46 คันสำหรับขนส่งสิ่งของมีค่าที่มีให้กับรัฐบาลริโอจากบริษัทเอ็กเพิร์ตซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนทุจริตของอดีตผู้ว่าการเซอร์จิโอกาบันอย่างไรก็ตามค่ะผู้ว่าการเปเซาอดีตรองผู้ว่าการของเซอร์จิโอกาบันและยังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในแผนทุจริตเดียวกันอ้างว่าขาดเงินทุนและไม่ยอมรับการบริจาคจากสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงสาธารณะและการเงินในเมืองริโอเดจาเนโรเมื่อปี 2018 ทำให้ผู้ค้ายาเสพติดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างแข่งขันกันมากขึ้นในสงครามแกงทั่วเมืองในรูปแบบบอนเดสหรือกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดจำนวนมากที่เดินทางในรถหลายคันนอกจากนี้ก็ยังมีการก่ออาชญากรรมประเภทอื่นๆเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะการขโมยสินค้าและอาราสโตสหรือการปล้นโดยกลุ่มอาชญากรหลายคนในสถานที่เดียวกันบนทางด่วนของเมืองทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการพยายามปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นดังนั้นรัฐบาลกลางจึงเข้ามาแทรกแซงในสงครามริโอเดจาเนโรอีกครั้งแต่คราวนี้กองกำลังติดอาวุธเองก็เข้ามาดำเนินการโดยตรงในการปราบปรามอาชญากรซึ่งเป็นโครงการเลือกตั้งของประธานาธิบดีมิเชลเตเมเพื่อทำความสะอาดพรรค MDB ของเขาซึ่งรวมถึงเซอร์จิโอกาบรันและเปเซาซึ่งปกครองริโอเดจาเนโรมาเป็นเวลา12 ปีการแทรกแซงของรัฐบาลกลางให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูกองกำลังตำรวจของริโอเดจาเนโรตลอดจนยึดครองดินแดนและปรับโครงสร้าง UPPS เพื่อให้เป็นแบบอย่างในการแทรกแซงโครงการนำร่องก็คือ UPP ในวิลล่าเคนเนดีซึ่งสูญเสียการควบคุมดินแดนไปโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่ากองทัพจะรื้อสิ่งกีดขวางออกจากชุมชนแล้วแต่ผู้ค้ายาเสพติดก็นำสิ่งกีดขวางเหล่านี้กลับไปไว้ที่เดิมทันทีหลังจากปฏิบัติการเสร็จสิ้นปฏิบัติการขนาดใหญ่ของกองกำลังติดอาวุธมักจะล่วไหลหรือถูกติดตามโดยผู้ค้ายาเสพติดก่อนที่จะถึงชุมชนเนื่องจากปฏิบัติการดังกล่าวเกี่ยวข้องกับทหารหลายพันคนและรถหุ้มเกราะหลายสิบคันทำให้ผู้ค้ายาเสพติดเพียงแค่ซ่อนอาวุธและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยกลมกลืนไปกับประชาชนในพื้นที่ทำให้แทบไม่เห็นผลในทางปฏิบัติจากการแทรกแซงรายวันภายในสถานที่เลยค่ะ
ในเดือนสิงหาคม 2018 กองกำลังปฏิบัติการพิเศษของกองทัพได้โจมตีคอมเพล็กซ์เพน5ด้วยยานยนต์เบามารัวที่ไม่มีเกราะเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ค้ายาเสพติดทราบถึงเจตนาของการปฏิบัติการเนื่องจากยานเกราะไม่มีเกราะมักไม่ถูกใช้โดยปราศจากการสนับสนุนจากยานเกราะในปฏิบัติการโดยตรงของกองทัพต่อสลัมอย่างไรก็ตามค่ะกองกำลังปราบปรามยาเสพติดได้ต่อต้านอย่างไม่คาดคิดส่งผลให้ทหาร3 นายและครอบครัว2 ครอบครัวจากชุมชนเสียชีวิตซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันและได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ BOPE เจรจาให้ผู้ค้ายาเสพติดยอมจำนนเนื่องจากอาชญากรกลัวว่าจะถูกกองทัพประหารชีวิตกองทัพเริ่มนำเกราะชั่วคราวมาใช้ในยานยนต์เบามารัวทั้งหมดที่ใช้ในการแทรกแซงของรัฐบาลกลางทันทีโดยเริ่มแรกติดตั้งเสื้อเกราะกันกระสุนรอบๆรถยนต์และต่อมาก็ได้เชื่อมแผ่นโลหะเข้ากับตัวรถเพื่อเป็นมาตรการบรรเทาทุกข์แม้จะยังอยู่ในขอบเขตของการดำเนินการนี้แต่ในภายหลังได้มีการโจมตีรถหุ้มเกราะของกองทัพกวารานีในพื้นที่ใกล้เคียงของเยอรมนีด้วยระเบิดมือและล้อของรถที่ถูกทำลายไป1 ข้างแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความกล้าหาญของกองโจรค้ายาแห่งริโอเดจาเนโรด้วยคำมั่นสัญญาที่จะปรับโครงสร้างกองกำลังรักษาความปลอดภัยของริโอเดจาเนโรการแทรกแซงของรัฐบาลกลางได้ปรับปรุงรถหุ้มเกราะ4 คันของ PCERJ และ19 ปีหลังจากที่พันเอกวินตันร้องขอกองทัพได้มอบรถหุ้มเกราะลำเลียงพล URUTU รุ่นเก่า3 คันให้กับ BOPE เป็นการชั่วคราวซึ่งรถหุ้มเกราะเหล่านี้ผลิตขึ้นเมื่อกว่า40 ปีที่แล้วและหลังจากการใช้งานอย่างเข้มข้นมานานกว่าทศวรรษในเฮติซึ่ง EB เองก็ได้เปลี่ยนรถหุ้มเกราะเหล่านี้ให้ใหม่แล้วในประจำการด้วยกวารานีรุ่นใหม่ URUTU เช่นเดียวกับ Maverick เป็นรถหุ้มเกราะขนาดใหญ่บนล้อแม้ว่าจะมีความสามารถในการลากจูงที่มากขึ้นแต่ก็ยังมีข้อจำกัดร้ายแรงเมื่อเคลื่อนที่ในตรอกซอกซอยและเลนที่แคบค่ะรวมถึงข้อจำกัดที่สำคัญเมื่อข้ามหรือเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางแม้ว่า URUTU 1 คันที่ได้รับการยกไปจะมีใบมีดขุดดินชั่วคราวซึ่งดัดแปลงมาเพื่อใช้กับรถหุ้มเกราะ PMERJ รุ่นเก่าซึ่งไม่มีประสิทธิภาพมากนักในการปฏิบัติการจริงครั้งแรกของรถหุ้มเกราะ URUTU ใน BOPE ในเขตชุมชนแออัดโลชินยาล้อรถ2 ล้อได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนขนาด50 BMG ที่ยิงมาจากปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุซึ่งเริ่มถูกนำมาใช้โดยกองกำลังยาเสพติดของริโอโดยส่งผลให้รถหุ้มเกราะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ปัจจุบันนะคะกองทัพบราซิลก็กำลังเปลี่ยนโครงสร้างการบำรุงรักษารถหุ้มเกราะ URUTU ทั้งหมดด้วยโครงสร้างใหม่ของกวารานีทำให้ชิ้นส่วนและการสนับสนุนการบำรุงรักษาสำหรับรถรุ่นเก่าเหล่านี้มีราคาแพงขึ้นและหายากมากขึ้นในขณะที่กองทัพบราซิลมีรถหุ้มเกราะลำเลียงพลติดตาม M113 ประมาณ500 คันเช่นรถที่ใช้ในการเอาชนะสิ่งกีดขวางของผู้ค้ายาเสพติดในบริเวณอเลเมาและเพน5ในปี 2010 ซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ล่าสุดและมีศูนย์ซ่อมบำรุงเฉพาะทางภายในกองทัพบราซิลเองนอกจากนี้ก็ยังมีอะไหล่และแรงงานเฉพาะทางสำหรับการบำรุงรักษาในต่างประเทศพร้อมใช้งานอย่างเพียงพอเนื่องจากมีการผลิตมากกว่า 60,000 คันซึ่งยังคงใช้ในกองกำลังติดอาวุธและกองกำลังตำรวจหลายแห่งทั่วโลกนอกจากนี้ยังกล่าวถึงด้วยว่าในการปรับปรุง M113 ของ EB ล่าสุดยานพาหนะบางคันได้รับแทร็กยางเช่นเดียวกับที่หน่วยสวาทของอเมริกาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรในสภาพแวดล้อมในเมืองเพื่อให้กองทัพสามารถใช้แทร็กยางในการดำเนินการประเภท GLO หรือในประเภทกฎหมายและระเบียบและแทร็กยางเหล่านี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตำรวจริโอเดจาเนโรอย่างไรก็ตามค่ะรัฐบาลกลางและกองทัพบราซิลไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับความปลอดภัยสาธารณะในรัฐอีกครั้งและยังได้เก็บรถหุ้มเกราะ URUTU ที่ยืมมาจาก BOPE เนื่องจากพวกเขากำลังปรับปรุง Maverick ของหน่วยนั่นเองเพื่อทำให้ข้อสงสัยที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่แท้จริงของกองกำลังติดอาวุธในการต่อสู้กับขบวนการโจรกรรมยาเสพติดในริโอเดจาเนโรทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นพลเอกบราก้าเนโตชั่วคราวยังได้ใช้เงินส่วนหนึ่งที่รัฐบาลกลางจัดสรรไว้เพื่อยึดกองกำลังรักษาความปลอดภัยของริโอเดจาเนโร 3.8 ล้านยูโรเพื่อซื้อรถหุ้มเกราะ Iveco LMV ลินจำนวน16 คันสำหรับกองทัพบราซิลเองลินเป็นรถหุ้มเกราะ
ขนาดเล็ก 4x4 ที่สามารถทนต่อการยิงปืนไรเฟิลและ IED หรืออุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องข้างทางซึ่งกองทัพได้ร้องขอซื้อไปแล้วในปี 2017 เพื่อใช้ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติที่มีภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่าที่พบในเฮติเช่นภารกิจในสาธารณรัฐแอฟริกากลางหรือเลบานอนซึ่งบราซิลได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมค่ะแต่การตัดงบประมาณของรัฐบาลกลางยังไม่อนุญาตให้ซื้อในเวลานั้นและปฏิบัติการเหล่านี้มีความสำคัญสำหรับกองทัพเนื่องจาก EB จัดการเงินทุนทั้งหมดตามความต้องการในที่สุด EB ก็บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยเงินทุนจากการแทรกแซงของรัฐบาลกลางในเมืองริโอเดจาเนโรด้วยเหตุผลในการใช้รถหุ้มเกราะในการแทรกแซงในเมืองอย่างไรก็ตามมีรถ LMV ลินเพียง 4 คันเท่านั้นที่เดินทางมาถึงริโอเดจาเนโรในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายของการแทรกแซงของรัฐบาลกลางโดยเข้าร่วมในการบุกโจมตี3แห่งในสลัมเพื่อวัตถุประสงค์ทางสื่อมวลชนโดยไม่มีผลลัพธ์เชิงปฏิบัติการที่มีนัยสำคัญใดๆก่อนที่ EB จะยุติการดำเนินการในการแทรกแซงของรัฐบาลกลางค่ะการแทรกแซงของรัฐบาลกลางยังได้จัดหารถยนต์ประจำการประมาณ 3,000 คันสำหรับตำรวจริโอเดจาเนโรโดยเลือกใช้รถยนต์โตโยต้าโคโรล่าและโตโยต้าไฮลักซ์ที่มีราคาแพงและการเพิกเฉยต่อกฎหมายของรัฐหมายเลข 7,467 ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2016 ซึ่งกำหนดให้การจัดหารถยนต์ใหม่ทั้งหมดสำหรับตำรวจริโอเดจาเนโรต้องมีกระจกหน้าและกระจกหลังที่ติดเกราะป้องกันกระสุนปืนไรเฟิลเพื่อเป็นมาตรการลดจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากการซุ่มโจมตีบนแอดฟันในระหว่างการเผชิญหน้ากับบอนเดสหรืออาลัสโตสผู้ว่าการคนใหม่ของเมืองริโอเดจาเนโรในวินสันวิสเซลกำลังฟื้นคืนความหวังของสังคมริโอเดจาเนโรในการเอาชนะสงครามต่อต้านอาชญากรรมที่กำลังแพร่ระบาดในเมืองโดยประกาศการทดสอบปฏิบัติการของรถกระบะนิสสันฟรอนเทียร์ 25 คันห้องโดยสารคู่ดัดแปลงด้วยเกราะระดับสูงเพื่อต้านทานกระสุนปืนจากปืนไรเฟิลขนาด 5.56 และ 7.62 ซึ่งจะใช้ในหน่วยลาดตระเวนพิเศษและควบคุมฝูงชนในตอนแรกซึ่งเป็นหน่วยที่มีเจ้าหน้าที่คล้ายกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเคลื่อนที่ในตำนานและมีเป้าหมายในการลาดตระเวนบนทางด่วนและบริเวณโดยรอบพื้นที่ขัดแย้งโดยส่วนใหญ่แล้วเพื่อต่อสู้กับบอนเดสและอาลาสโตสและการปิดถนนตามคำสั่งของผู้ค้ายาเสพติดยานพาหนะเหล่านี้น่าจะได้รับการนำไปใช้โดย GAT หรือกลุ่มปฏิบัติการยุทธวิธีของกองพันธรรมดา 39 กองพันด้วยเช่นกันและแม้ว่ารถเหล่านี้นะคะจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยประเภทนี้ในพื้นที่ที่ขัดแย้งกันและในการต่อสู้กับกลุ่มโจรกรรมสินค้ารวมถึงการป้องกันการซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ก็ยังไม่เหมาะสำหรับการสู้รบโดยตรงในสถานที่ที่มีกลุ่มค้ายาเสพติดหรือกองโจรเนื่องจากรถเหล่านี้ไม่สามารถเอาชนะสิ่งกีดขวางได้และมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกระเบิดมืออีกทางหน้าต่างบานใหญ่ที่ไม่มีแผ่นป้องกันโลหะอย่างที่พบในรถหุ้มเกราะรุ่นเก่านั้นเสียหายได้ง่ายกว่าและต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยกว่านอกจากนี้ก็ยังมีการขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงไม่กี่นายทหาร3 นายคนขับและผู้บังคับบัญชาซึ่งต้องใช้รถปิกอัพอย่างน้อย3 คันในการส่ง CG แต่ละคันซึ่งไม่ดีสำหรับการปฏิบัติการในสถานที่ที่มีกลุ่มค้ายาเสพติดหรือกองโจรเพื่อต่อสู้กับกลุ่มค้ายาเสพติดในสลัมกว่า 1,000 แห่งที่ครอบงำทั้งรัฐริโอเดจาเนโรโดยตรงตำรวจยังคงใช้รถหุ้มเกราะรุ่นเก่าที่ดัดแปลงมาเป็นหลักแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ก็ตามรถหุ้มเกราะเหล่านี้ได้ผ่านการใช้งานจริงมาอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องมานานเกือบ20 ปีซึ่งรถหุ้มเกราะเหล่านี้ยังคงใช้งานได้เนื่องจากมีกลไกที่อิงจากรถบรรทุกพลเรือนและรถหุ้มเกราะที่อิงจากรถขนส่งเงินสดซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศดังนั้นแม้จะเผชิญกับข้อจำกัดทางการเงินที่รุนแรงและข้อจำกัดในกฎหมายในการจัดหาอุปกรณ์สำหรับกองกำลังตำรวจที่บังคับใช้โดยกองทัพบราซิลแต่รถหุ้มเกราะเหล่านี้ก็เป็นรถที่มีดัชนีการปฏิบัติการสูงสุดโดยประชาชนในพื้นที่ที่มีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่มีชื่อเสียงดังเช่นที่พันเอกวินตันทำนายไว้หลาย10 ปีก่อนค่ะและคำถามที่ยังคงอยู่ก็คือทางการไม่ได้จัดเตรียมเครื่องมือที่ถูกต้องให้กับตำรวจเพื่อเข้าแทรกแซงอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในชุมชนแออัดซึ่งถูกควบคุมโดยกลุ่มกองโจรค้ายาแห่งเมืองริโอเดจาเนโรหรอเนื่องจากพวกเขาเกรงว่าจะมีปฏิกิริยารุนแรงกว่าจากกลุ่มกองโจรค้ายาและอำนาจทางการเงินทั้งหมดของพวกเขาซึ่งจะทำให้เมืองทั้งหมดจมลงในสงครามกลางเมืองดังที่เห็นได้ในเม็กซิโกในปัจจุบันหรือในโคลอมเบียเมื่อหลายปีก่อนหรืออำนาจทาง
การเงินนี้เองที่จำกัดการดำเนินการของรัฐผ่านการทุจริตเพื่อหยุดยั้งการรุกคืบของกลุ่มค้าปลีกในโรงละครขนาดใหญ่สำหรับผู้เสียภาษีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงซึ่งการจัดการความวุ่นวายนั้นทำกำไรได้มากกว่าการต่อสู้กับพวกเขาโดยตรงค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของหน่วยตำรวจที่เก่งสุดยอดและรถหุ้มเกราะของหน่วยทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับรถหุ้มเกราะสีดำคันนี้และชอบกันไหมคะหากชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะและเรื่องหน้าเนี่ยจะนำเรื่องอะไรมาเล่ากันอีกก็รอติดตามชมกันได้วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ